าลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอ่านคำพิพากษาคดีนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าในคดีติดสินบนเจ้าพนักงานและนายหน้าเป็นจำนวนเงิน20 ล้านบาทเพื่อเช่าที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์2 แปลงย่านชิดลมโดยวันนี้นายสกุลธรเดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาทั้งนี้ศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำสืบหักล้างแล้วพยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือส่วนพยานหลักฐานจำเลยไม่อาจหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา144ประกอบมาตรา84พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2542มาตรา123/5ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา84เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทแต่ละบทมีอัตราโทษเท่ากันให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา144ประกอบ84เพียงบทเดียวจำคุก8 เดือนทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษให้ลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา78ให้1 ใน 4คงจำคุกจำเลยไว้6 เดือนไม่รอลงอาญาสำหรับคดีดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นในระหว่างเดือนมีนาคมถึง16 พฤศจิกายนปี60จำเลยที่1นายประสิทธิ์อภัยพลชาญและจำเลยที่2นายสุรกิจตั้งวิทย์วณิชร่วมกันนำข้อมูลของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ชื่อเดิมในขณะนั้นไปแจ้งต่อนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดว่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินบริเวณที่ตั้งขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชิดลมกำลังจะหมดสัญญาเช่าและจะเปิดให้ผู้สนใจมาลงทุนพัฒนาที่ดินดังกล่าวโดยจะมีการทำสัญญาเช่าระยะยาวต่อมานายสกุลธรให้จำเลยที่2นายสุรกิจดำเนินการติดต่อประสานงานและอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริษัท Real Estate Development จำกัดได้สิทธิ์การเช่าที่ดินแปลงดังกล่าวจำเลยที่1นายประสิทธิ์ได้แนะนำให้นายสกุลธรยื่นหนังสือแสดงความจำนงขอเช่าที่ดินต่อสำนักงานทรัพย์สินตามช่องทางปกติแล้วจำเลยทั้งสองร่วมกันเรียกรับเงินงวดแรกจำนวน5 ล้านบาทจากนั้นจำเลยทั้งสองได้ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารราชการของสำนักงานทรัพย์สิน2 ฉบับคือ 1. หนังสือเรื่องการพัฒนาที่ดินบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชิดลมระบุว่าบริษัท Real Estate Development จำกัดได้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ลงทุนในเบื้องต้นแล้วสำนักงานทรัพย์สินจึงใคร่ขอให้ท่านยื่นแผนการพัฒนาที่และการลงทุนของท่านภายใน90 วันต่อมานายสุรกิจตั้งวิทย์วณิชได้นำหนังสือดังกล่าวไปแสดงต่อนายสกุลธรเพื่อให้หลงเชื่อว่าเป็นเอกสารจริงของสำนักงานทรัพย์สินที่แจ้งว่าบริษัทของนายสกุลธรได้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ลงทุนในเบื้องต้นแล้ว 2. หนังสือเรื่องการพัฒนาที่ดินบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชิดลมระบุว่าสำนักงานทรัพย์สินขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของบริษัท Real Estate Development จำกัดเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับแผนการพัฒนาที่ดินบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยชิดลมในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2560 เมื่อนายสกุลธรได้รับหนังสือทั้ง2 ฉบับแล้วจึงได้จ่ายเงินงวดที่2จำนวน5 ล้านบาทและงวดที่3อีกจำนวน10 ล้านบาทรวม3 งวดเป็นเงินจำนวนทั้งหมด20 ล้านบาทให้แก่จำเลยทั้ง2เพื่อเป็นการตอบแทนในการดำเนินการติดต่อประสานงานและนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อจูงใจให้จัดสรรที่ดินดังกล่าวให้บริษัทตนเองได้เช่าในระยะยาวโดยไม่ต้องผ่านวิธีการประมูลตามปกติทั้งนี้คดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสำนักงานทรัพย์สินตรวจสอบพบความผิดปกติมีการใช้เอกสารของสำนักงานปลอมและแจ้งความดำเนินคดีต่อจำเลยทั้งสองท้ายที่สุดจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพศาลได้พิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา83 143 264 265 268พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542มาตรา123/4และเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา41ฐานร่วมกันปลอมเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอมรวม2 กระทงลงโทษจำเลยทั้ง2ฐานร่วมการใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
2568 จำคุกกระทงละ 2 ปี ฐานร่วมกันเป็นตัวกลางในการเรียกรับสินบนให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 143 จำคุกคนละ 2 ปี รวมจำคุกคนละ 5 ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกคนละ 3 ปี ขณะที่นายสกุลธรเองสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดโทษจำคุกเช่นกันต้องรอติดตามกันต่อไปว่าศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ